ไม่มีสัญญาณค่ะอาจารย์ดำคำว่าสัญญาณโทรศัพท์จะพูดยังไงดีคะใช้คำว่า signal reception หรือคำว่า service ได้หมดนะครับแล้วแต่นะครับ I don't have reception ก็ได้ I don't have any reception ไม่มีสัญญาณเลย I don't have any service ก็คือไม่มีบริการจากเครือข่ายที่เราใช้อยู่นะฮะก็ I don't have any service หรือจะใช้คำว่า signal ก็ได้นะครับ I don't have a signal ก็คือไม่มีสัญญาณจากที่ไหนที่เขาส่งสัญญาณนั่นแหละ I don't have any service I don't have a signal I don't have reception ใช้ได้หมดนะฮะหรือถ้านึกไม่ออกก็ my phone isn't working มือถือใช้ไม่ได้นะฮะมันไม่ work นะฮะใช่ it's not working ก็ได้